ขอสั้นเอฟซีเรื่องฮานวันเกิดคุณแม่ทำเป็นไม่สนใจสนใจแต่น้องคนเล็กคุณแม่ค่ะชอบกินชาไข่มุกหน่อยคุณแม่นี่ไงป้าไปกินชาไข่มุกได้สิจ๊ะแม่พาไปนะลูกนะทำไมเราพูดคราวเดียวคุณแม่ไม่ฟังทำไมถึงน้องพูดคราวเดียวคุณแม่ก็ฟังเลยคุณแม่ไม่รักเราแล้วนะสิไปกันดีกว่าลูกคุณไปไหนเนี่ยก็ฉันจะเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาวคนโตมัมเหมี่ยวไงฉันว่ามัมเหมี่ยวคงเศร้าไปแล้วที่ฉันบอกว่าเมื่อกี้มัมเหมี่ยวอยากไปกินชาไข่มุกแล้วพ่อเหมี่ยวจังบอกว่าอยากไปกินชาไข่มุกฉันก็พาไปเลยฉันก็จะแกล้งลูกฉันอย่างนี้แหละคุณมันจะไม่หนักเกินไปไปหรอลูกคงจะโวยวายหนักนะสิไม่หรอกไม่หรอกฉันไปก่อนละกันฉันก็ซื้อเค้กมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในครัวนู่นค่อยเซอร์ไพรส์ตอนค่ำก็แล้วกันนะคุณเซอร์ไพรส์ด้านหน้าแล้วแหละแต่ยังไม่ค่ำเท่าไหร่ตอนเช้าดีกว่าฉันว่าตอนค่ำมันน่ากลัวเกินไปคุณแม่คะซื้อผ้ามาให้หนูใช่ไหมคะคุณแม่เนี่ยได้ผ้าได้จากลูกเนี่ยซื้อมาให้เรียบร้อยแหละของหนูคะแม่ของลูกก็ไม่มีนะคุณแม่ไม่รักเราแล้วหรอเนี่ยรักแต่น้องอะไรอะไรก็รักแต่น้องอ่ะไม่เคยรักเราบ้างๆเลยหรอเนี่ยหนูได้ยินเสียงวุ้ยแหวนไปบอกคุณแม่คุณพ่อแม่ไม่รักหนูเลยแม่คนรักลูกจะตายเลยเนี่ยพ่อก็บอกไม่ได้นะแม่คนรักลูกหรือเปล่าคุณแม่บอกรักหนูเลยฮะคุณแม่ไม่รักหนูเลยพ่อคุณแม่ไม่รักหนูเลยพ่อคุณแม่ไม่รักหนูเลยแม่ไม่รักหนูเลยคุณแม่ไม่รักหนูคุณแม่ก็ไม่รักเราก็รักแต่น้องไม่เคยรักเราเลยหรอเนี่ยรักแต่น้องรักเราก็ไม่เคยเลยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปคุณแม่เซอร์ไพรส์ลูกสาวคนโตวันนี้วันเกิดเราเตรียมพร้อมใส่หมวกอยู่แล้วคุณแม่ไม่รู้หรือเนี่ยว่านี่วันเกิดเราแต่วันนี้ก็ยังไม่ใช่วันเกิดน้องอีกเราแม่ไปทำวันเราแม่ไม่รักหนูเลยหนูเก็บเตรียมพร้อมใส่หมวกจ้าแล้วคุณเตรียมพร้อมใส่หมวกแฮปปี้เบิร์ดเดย์ลูกสิได้ได้แฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูเดี๋ยวคุณแม่อะไรกันแน่เนี่ยก็วันนี้วันเกิดลูกไงหนูรู้ว่าแม่จะจำวันเกิดหนูไม่ได้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นี่คือพ่อของลูกแล้วก็พี่สาวของโตของลูกคุณพ่อพี่สาวหนูหาพี่สาวกับคุณพ่อมาตั้งนานกว่าจะเจออยู่ที่ไหนหรอคะคุณพ่อพี่สาวพี่พ่อก็อยู่ที่ทำฮันกับพี่สาวลูกเนี่ยแหละทำฮันแม่เขาอะ Happy birthday to you นะจ๊ะลูกรักของแม่ค่ะหนูก็รักแม่ที่สุดในโลกเลยพ่อมีกินนะลูกพ่ออิ่มแล้วเค้กที่วันเกิดลูกมือตะกี้พ่อก็กินกินกันสิจ้าลูกรักแม่กินอะไรเด้อยำยำยำอะไรก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่องหรือคนจำไม่ได้เลยแม่ทำเป็นไม่สนใจ